อกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมก็เป็นเวลาหลายวันนะครับที่ผมห่างหายไปจากYouTube ไม่ได้เจอกันนะครับตั้งแต่เรื่องที่ผมพูดไปในเรื่องของไอ้เจ้าพนักงานใช้อำนาจตรวจค้นโดยไม่ชอบแล้วก็เรื่องพนักงานสอบสวนลงลายมือชื่อแทนกันนะผมคงจำได้ วันนี้ก็มีพอดีว่าผมก็หายป่วยก็ก็ดีขึ้นหน่อยนะก็เลยคิดว่ามานั่งทำคลิปให้พวกท่านได้มีความรอบรู้อะไรขึ้นมาบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องคนปากเปาะหรือภาษากฎหมายก็เรียกว่าการดูหมิ่นเนี่ยนะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะมันก็เห็นประจำเนาะไม่รู้อะไรด่ากันประจำไอ้ถ้อยคำที่ผมจะพูดต่อไปเนี่ยนะคือคำว่าไอ้ตัวเฮียกับไอ้เฮงซวยสองคำใช้ประจำนะผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมอย่างตัวเฮียเนี่ยตัวกวดเนี่ยนะมันก็เป็นสัตว์สี่เท้ามันก็อยู่ของมันตามภาษาของมันเนาะผมดูมันเป็นสัตว์ที่อาภัพนะน่าสงสารบางคนก็อาจจะกูจงเกลียดจงชังมันนะเนาะว่าตัวมันน่าเกลียดอะไรเงี้ยก็แล้วแต่นะแต่สำหรับผมเนี่ยผมว่ามันเป็นสัตว์ที่อาภัพนะอะไรก็ไปลงที่มันหมดอะนะลงที่เฮี้ยหมดอะผมก็ไม่เข้าใจมันคนมันจะเป็นเฮี้ยได้ยังไงผมไม่เข้าใจเนาะน่าสงสารออกจะตายไปดูดิแถวตามรัฐสภาเยอะแยะนะเวลาที่มันจะข้ามถนนหนทางเนี่ยนะผู้ขับรถขับถนนเนี่ยก็ถ้าเกิดไม่ได้ขับเร็วเนาะไม่ระยะประชันชิดอะไรเงี้ยก็หลีกให้มันเดินหน่อยหรือไม่ก็หลบมันหน่อยอะไรเงี้ยทำบุญทุนทานเนาะอย่าไปคิดมันก็เป็นสัตว์ร่วมโลกที่อยู่กับเรานั่นแหละมันโถเนาะชีวิตเป็นตั้งแต่หน้าพับเหลือเกินอะไรเงี้ยการที่เอาตัวมันมาพูดว่าเป็นคำหยาบคายเนี่ยบางทีมันก็เป็นการดูหมิ่นนะอืมผมบางทีเนี่ยคราวก่อนทำคลิปเนี่ยก็มีคนคอมเมนต์มาบอกว่าผมเนี่ยหน้าเหมือนตัวเฮียผมก็เลยดูโอ้โหใช่มั้งหน้ามันก็เหมือนตัวเฮียจริงๆเนาะตัวไม่ใช่ไม่ใช่คืออย่าไปเรียกตัวผมว่าหน้าตัวเฮียเรียกผมว่าไอ้หน้าผีหรือว่าไอ้หน้าควายหรือว่าไอ้หน้าเป็ดก็ว่าไปนะผมสงสารตัวเฮียมันอย่าเอามันมาว่าเลยหน้ามันทำไมมันจะต้องมันหน้าเหมือนตัวเฮียเลยอย่ามาพูดเลยเนาะสงสารมันเนาะดีจากใจจริงนะอีกคำหนึ่งคำว่าเฮงซวยนะผมจำได้นะเมื่อ27 ปีที่แล้วที่ผมเรียนเนเนี่ยผมเคยไปนั่งเรียนบางทีผมก็ไม่ได้ไปหรอกผมอ่านหนังสือเอาอะไรเงี้ยเพราะว่าผมต้องฝึกทนายไปด้วยนะแล้วก็เรียนทั้งเนเรียนทั้งโทแต่โทมันก็ไปถึงไหนก็หยุดมันไม่ไหวผมก็เลยก็อาจารย์ท่านสอนท่านบอกว่าไอ้คำว่าเฮงเนี่ยมันแปลว่าดีนะแต่คำว่าซวยอ่ะมันก็ดีมั่งไม่ดีมั่งนะก็คืออาจจะไปทำนองนั้นนะเนาะเราจะแปลอย่างนั้นได้ไหมว่าเออมึงเฮงซวยคือดีมั่งไม่ดีบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอันนี้ผมก็จะมาอธิบายให้ฟังว่ามันจะไปแปลอย่างนั้นคงไม่ได้หรอกอาจารย์ท่านก็สอนบางทีก็คำดีกว่าเนาะเราจะมาแยกคำว่าเฮงกับซวยออกจากกันนั้นไม่ได้ในเมื่อเขาด่าคำว่าเฮงซวยมันก็ต้องเอาสองคำนี้มารวมกันเนาะแล้วมาดูก่อนว่าไอการดูหมิ่นเนี่ยตามมาตรา393ที่เป็นความผิดรู้โทษนะ
เขาบัญญัติว่าผู้ใดดูหมิ่นผู้อื่นซึ่งหน้าหรือด้วยการโฆษณาต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน1 เดือนหรือปรับไม่เกิน10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับอันนี้เป็นโทษโลหูโทษเหมือนที่ผมบอกไปแล้วเป็นความผิดอาญาแผ่นดินเนาะมันยอมความไม่ได้นะไม่รู้สิเห็นผมก็ไม่เข้าใจนะบางทีตำรวจเองเนี่ยทั้งที่เขาผิดความผิดข้อหาระหูโทษนี่ก็ไปใส่กุญแจมือเขาเนี่ยมันผิดนะกฎหมายเขาไม่ได้ใส่พันธนาการอย่างนั้นนะเออในความผิดระหูโทษเนี่ยตามกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา87เนี่ยเขาบอกว่าการควบคุมตัวผู้การควบคุมเขาบอกว่าห้ามไม่ให้ควบคุมผู้ถูกจับไว้เกินกว่าความจำเป็นตามพฤติการแห่งคดีพฤติการแห่งคดีอย่างบางทีมันคดีฆ่าคนตายข่มขืนกระทำชำเราหรือว่าปล้นทรัพย์ชิงทรัพย์อันนี้มันก็ต้องมีการฝากขังมีกระบวนการใช่ไหมอาจจะต้องใช้เวลาในการสอบปากคำนะมันก็พนักงานสอบสวนก็จะยิ่งคำร้องขอฝากขังกี่ฝากเลยก็ว่านไปส่วนศาลจะให้กี่ฝากมันก็เป็นเรื่องของดุลพินิจของศาลเขาส่วนในวรรค 2เนี่ยเขาบอกว่าในกรณีความผิดระหูโทษจำไว้นะคือไอ้พวกพรบจราจรทางบกอะไรพรบขนส่งรถยนต์อะไรพวกเนี้ยที่เป็นเปรียบเทียบปรับเนี่ยนะโทษจำคุกไม่เกิน1 เดือนปรับไม่เกิน10,000 บาทเนี่ยมันต้องใช้มาตรการเท่านี้นะที่ผมจะอ่านให้ฟังในกรณีความผิดระหูโทษจะควบคุมผู้ถูกจับไว้ได้เท่าเวลาที่จะถามคำให้การและที่จะรู้ตัวว่าเป็นใครและที่อยู่ของเขาอยู่ที่ไหนเท่านั้นกฎหมายเขาบอกว่าเท่านั้นนะอย่าไปเติมคำตอบออกไปอีกล่ะอย่างคดีจราจรอย่างเงี้ยเวลาเขาไม่ยอมเขาถ้าถ้าเกิดเขาแค่10 ปฏิเสธอะไรเงี้ยนะโหเขาไม่ผิดแหละคุณแจ้งข้อหาเขาไปดิตามมาตรา134ก็แจ้งข้อหาเขาไปแล้วก็คุณก็บันทึกไปตามเนี้ยที่ชื่อถามชื่อที่อยู่เขาให้การเขาถามคำให้การเขาปฏิเสธใช่ไหมอะไรเงี้ยถามชื่อที่อยู่เขาอยู่ไหนอะไรต่างๆเสร็จแล้วก็ปล่อยตัวไปส่วนบันทึกการจับกุมก็ส่งให้พนักงานสอบสวนเดี๋ยวเขาก็จะออกหมายลงหมายเรียกไปเองแหละเดี๋ยวใช้สิทธิในการต่อสู้คดียังไงก็ว่ากันไปนะ จะไปใช้เครื่องพันธนาการนะยิ่งบางคนไปบีบรัดมัดแขนเขานี่โอ้โหคุณเอ้ยมันผิดต่อเสรีภาพด้วยนะทำอะไรอย่าไปทำส่งเดชนะบางทีคิดเอาว่าไอ้นี่มันกวนอะไรเงี้ยคุณก็ถ้าเกิดมันอยู่ในแล้วอยู่ในกฎของการเปรียบเทียบปรับตามมาตราตามพระราชบัญญัติต่างๆที่ผมว่าไปคุณก็มีอำนาจได้แค่เนี้ยหรืออย่าไปเขาไปขังคุกเขาก็ตามใจคุณนะถ้าคุณอยากคิดอยากทำอย่างนั้นเดี๋ยวเขามีทนายตู้ดียุ่งหมูตายยุ่งหมูเงินตายคุณเลยเนาะกว่าจะได้เป็นดาบเป็นได้10มันก็ยากเหมือนกันนะมันเป็นใน100ยากก็ไปอีกโอ้โหเนาะเรามาพูดถึงคำว่าไอ้การดูหมิ่นเนี่ยมันคืออะไรอย่างที่ผมอ่านให้ฟังแล้วนะตามมาตามกฎหมายอาญาศาลฎีกาก็ได้ให้ความหมายว่าหมายถึงการดูถูกเหยียดหยามสบประมาทหรือทำให้อับอายอย่างสมมุตินะคำว่าตอแหลตามพจนานุกรมเนี่ยให้ความหมายว่าเป็นคำด่าคนที่พูดเท็จซึ่งหมายความไปในทางเสื่อมเสียการที่จำเลยกล่าวถ้อยคำนี้ต่อผู้เสียหายจึงเป็นการพูดด่าผู้เสียหาย
เป็นการดูถูกเหยียดหยามและเป็นการสบประมาทผู้เสียหายว่าเป็นคนพูดเท็จจึงเป็นการดูหมิ่นตามมาตรา393อันนี้เป็นการดูหมิ่นบุคคลธรรมดานะถ้าเกิดไปเป็นเจ้าพนักงานแล้วอีกเรื่องนะครับ โทษจำคุกเป็นผู้ใดดูหมิ่นเจ้าพนักงานเนี่ยซึ่งกระทำการตามหน้าที่หรือผู้ใดกระทำการตามหน้าที่เนี่ยมันก็ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน1 ปีหรือปรับไม่เกิน20,000 บาทใช่ไหมมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งตอนนี้ยุ่งมันไปใหญ่เลยคนนี้ โดยเฉพาะนะผมบอกตรงๆนะพวกขับรถแล้วถูกก็ตรวจค้นเขาดูใบขับขี่อะไรเงี้ยปกติเนี่ยตำรวจเนี่ยเขาจะมีรู้ว่ารู้ชนอยู่แล้วหรือแต่ก็หาเหตุคุณไม่ได้เดี๋ยวเขาก็ทำเป็นจียวนอะไรคุณอะไรเงี้ยคุณจะไปด่าเขานะด่าเขานี่เข้าล็อกซวยแล้วเลยแล้วถ้าเกิดไปต่อสู้ขัดขวางเขาอีกเอา2 กระทงเลยคนนี้ผมบอกว่าอย่างนะคุณต้องจิตใจต้องหนักแน่นนะอดทนเขาจะทำยังไงยี่ยวนยังไงก็ช่างเขาอันนั้นเป็นแบบฉบับที่เขาสืบทอดกันมานะเขาปฏิบัติกันมาอย่างนั้นสำหรับบางคนนะอันนี้ผมพูดถึงแบบสำหรับบางคนตำรวจที่เขาตั้งใจที่จะทำอย่างนั้นก็ปล่อยเขาไปเราก็อย่าไปถือไปสาก็ทนเอาอะไรเงี้ยแต่เขาหาที่จะจับเราไม่ได้เดี๋ยวเขาก็ให้เราไปใช่ไหมแต่ถ้าเราไปต่อล้อไปต่อที่หรือไปหมั่นไส้หรือไปด่าเขาเลยซวยเลย นะก็ขอร้องให้ใช้ระงับยับยั้งชั่งใจหน่อยนะอย่าไปปากเปาะเข้าใจปะผมก็ได้แต่พูดนะบางคนผมเห็นบางตำรวจบางคนผมยังเห็นเลยว่าโอ้โหเนาะสุดยอดจริงๆอะไรเงี้ยแต่ผมก็ถ้าผมเป็นคนขับรถนะสมัยก่อนผมขับรถเนี่ยผมก็ทนบางทีผมไม่ได้แสดงตัวหรอกเขาก็ดูว่าหน้าตาผมถามมีอะไรแล้วจ่าอะไรเงี้ยบอกทำไมกูเห็นบางทีเขาก็ว่าแล้วว่าผมหน้าตาเป็นโจรอะไรเงี้ยโอ้ก็เอาใบขับขี่ไปดูให้ดูผมก็ให้ดูหมดนะไม่ได้ว่าอะไรก็อยากรู้เรื่องราวแล้วรู้อยู่เขาผมรำคาญบางทีดูสิยุคนี้ทำไมมันเป็นอย่างนี้ก็ไม่รู้สมัย20 กว่าปีก่อนนี่มันไม่เป็นอย่างนี้นะตำรวจอะไรนี่ต้องมันโอ้โหมันมันยุคมืดมนอนตการเหลือเกินฮะวันหนึ่งหาเรื่องตั้งด่านอะไรไม่รู้โจรผู้ร้ายมันไปจับไงมันไม่มีให้จับเหรอฮะคอยรักษาความสงบเรียบร้อยผมไม่รู้ดิที่คันหัวบางทีคิดไม่ออกเหนื่อยบางทีท่านก็ยังเห็นกันอยู่อ่ะโอ้โหทำไมยุคนี้มันด่านมันเยอะจังผมรู้มันเป็นแหล่งอะไรอย่างเงี้ยคุณก็รู้พวกตำรวจประชาชนเขาก็รู้อ่ะนะประกาศเป็นคนรถเขาระวังให้ดีนะอย่าให้มันกระจุยกระจายเกินกว่าที่กฎหมายเขากำหนดแหละและอย่างถ้าเป็นกระเป๋าอะไรเงี้ยก็ให้เขาผู้เสียหายเขาเป็นคนเปิดไม่ใช่คุณไปดึงอะไรขึ้นมาเปิดยุ่งใจหายุ่งเลยนะอุ้ยผมพูดเป็นสุภาพขอโทษทีขออภัยนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยกระเป๋าเดินทางเขาอะไรเขาต่างๆอย่างเงี้ยใครเขาเปิดให้ผู้เสียหายเขาเปิดคุณจะเป็นกัดจะเป็นแงะเขานะยุ่งนะเอาเรื่องเลยที่ก็ผมเคยนะเคยถูกตำรวจตั้งด่านแล้วค้นรถผมเลยโอ้โหกระจุยกระจายเต็มไปหมดเลยผมบอกใครเป็นหัวหน้าตรวจคนที่นี่หัวหน้าจุดตรวจที่นี่ก็ร้อยตำรวจเอกนะมาคุยกับผมแต่เขาก็พูดจาดีเหมือนกันนะ
เขาบอกเอางี้แล้วกัน ผมไม่เอาเรื่องนะแต่ว่าคุณเนี่ยเป็นหัวหน้าเขาคุณเนี่ยเป็นคนเก็บให้เหมือนเดิมเออเก็บเท่าเดิมเหมือนเดิมผมอาจจะเป็นอัยการคนจนนะขับรถNVสมัยก่อนเนี่ยผมไม่มีกระตังซื้อแบบเขาหรอกผมก็ใช้ผมอย่างนั้นแหละขับได้ก็เป็นไม่ไรใครจะว่าก็ช่างเขาคนก็ว่าดูถูกว่าผมใช้รถไม่สมศักดิ์ศรีเลยศักดิ์ศรีอะไรวะมันมีขับก็ดีตัวดีก็ดีก็ไปเดินเอาเนาะมันได้แค่นั้นลูกเว้ยเอาเรามาพูดต่อคราวนี้คำว่าเฮงซวยนะสาธิกาก็บอกว่าตามพจนานุกรมเนี่ยให้ความหมายว่าเอาแน่นอนอะไรไม่ได้คุณภาพต่ำไม่ดีซึ่งหมายความไปในทางเสื่อมเสียการที่จำเลยพูดใส่ความผู้เสียหายด้วยความไม่พอใจว่าไอ้ทนายเฮงซวยจึงเป็นถ้อยคำที่จำเลยด่าผู้เสียหายเป็นการดูถูกเหยียดหยามและสบประมาทผู้เสียหายว่าเป็นทนายเฮงซวยนะก็ผิดตามมาตรา393แต่ถ้าเกิดไปด่าเจ้าพนักงานว่าไอ้ตำรวจเฮงซวยนะโอ้โหโดนเต็มๆเลยคุณเอ้ยนะเพราะฉะนั้นคนขับรถฟังผมนะฟังผมแล้วจำไว้อดทนอดทนเขามีแบบฉบับยังไงเขาก็ลองโทษทีนะผมมันเกี่ยวกับระบบประสาทนะผมมันก็บางทีมันก็น้ำลายมันก็ออกมาข้างๆอะไรเงี้ยดูสภาพหน้าตาผมมันมันก็ไม่อย่างที่เขาว่าหน้าตาอย่าไปว่าตัวเฮี้ยผมไม่ชอบตัวเฮี้ยมันผมชอบมันนะเออคนอื่นยังไม่ชอบก็แล้วแต่เรียกว่าหน้าผีหน้าเปรตไปว่าไปผมไม่ว่าหรอกอืมเอาเลยตามสะดวกแล้วผมไม่คิดจะฟ้องอะไรพวกคุณหรอกอะไรต่างๆผมไม่สนใจหรอกด่าได้ตามอัธยาศัยครับสำหรับผมนะในคอมเมนต์อะไรต่างๆเนี่ยตามสบายผมไม่คนไม่ถือนะคราวนี้มันก็มีปัญหาอยู่นะสมัยก่อนเนี่ยมีเรื่องการโทรศัพท์ด่ากันทางโทรศัพท์อีกคนอยู่เชียงใหม่อีกคนหนึ่งอยู่ภาคใต้อะไรเงี้ยใช่ไหมมันคนละทิศกันเลยนะแต่ศาลฎีกาเรื่องนั้นก็พิพากษาว่ามีความผิดฐานดูหมิ่นนะแต่ผมก็คิดอยู่ว่าสักวันหนึ่งคงคำพิพากษาเนี่ยอาจจะเปลี่ยนแปลงไปนะเพราะตัวบทกฎหมายใช้คำว่าดูหมิ่นซึ่งหน้าใช่ไหมผู้ใดใส่ผู้ใดหมิ่นประมาทผู้อื่นซึ่งหน้าใช่ไหมมันต้องซึ่งหน้าไอ้นี่มันอยู่ห่างกันไกลเกินเหตุอะไรเงี้ยก็จริงๆนะสาธิกาตอนหลังมาเนี่ยเขาก็พิพากษาก็ใหม่ๆนี่แหละเมื่อตั้ง2-3 ปีมาเนี่ยศาลเขาก็บอกว่าถ้าเป็นการกล่าวด้วยวาจาผู้กระทำต้องกล่าวซึ่งหน้าต่อผู้เสียหายเพราะบทบัญญัติมาตรานี้มีเจตนารมณ์ป้องกันเหตุร้ายที่อาจเข้าถึงตัวกันได้ทันทีที่มีการกล่าวดูหมิ่นการโทรศัพท์ด่ากันขณะที่ทั้งผู้เสียหายและจำเลยเนี่ยอยู่ห่างไกลกันต่างอำเภอจึงไม่เข้าองค์ประกอบความผิดฐานดูหมิ่นซึ่งหน้าเห็นไหมอันนี้จะเป็นมาตรฐานต่อไปแล้วล่ะเพราะว่าตรงตามตัวบทเลยเพราะประเทศเราต้องเข้าใจอย่างเลยว่าเราใช้กฎหมายไตรลักษณ์อักษรเราต้องถือตามตัวบทเป็นหลักสำคัญแต่ว่าคำพิพากษาก็ไม่เป็นเพียงคำอธิบายตัวบทซึ่งอะไรที่ดีผมก็เอามาพูดให้ฟังนี่แหละก็เป็นเรื่องตัวอย่างที่ดีแล้วที่สุดแล้วล่ะนะก็ท่านก็คงรู้นะ
ว่าครับบ้านเราก็มี3 ศาลนะมันก็ศาลอุทธรณ์ต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาเราจะเอาอะไรอีกันมันก็สูงได้แค่นั้นน่ะไปศาลดาวดึงส์มันก็ไม่มีเด้เนาะศาลบนท้องฟ้ามันก็ไม่มีอ่ะมันก็มีอยู่แค่เนี้ยก็ได้แค่3 ศาลเราก็ต้องยึดถือตามที่ศาลสูงเขาวินิจฉัยมาถ้ามันสอดคล้องกับตัวบทกฎหมายที่เขาบัญญัติไว้ก็โอเคนะผมว่ามันก็ถูกต้องแล้วแหละเราอาจจะเถียงว่าจะไม่ต้องไปยึดถือผมไม่ได้หมายความอย่างนั้นคุณผมว่ายึดถือตัวบทเพียงแต่ว่าคำพิพากษาผมเอามาพูดเนี่ยเป็นการอธิบายความหมายของคำแต่ละคำที่ศาลเขาวินิจฉัยไว้เราก็เห็นว่ามันดีก็เอามาพูดให้ฟังนะบางคนอาจจะไม่เห็นด้วยก็แล้วแต่สุดแท้แต่นะผมไม่ได้ว่าอะไรแต่เวลาคุณถูกจับไปหรืออะไรถูกดำเนินคดีแล้วคุณจะรู้ว่าทนายเขาก็จะใช้หลักคำพิพากษาสันติการนี่แหละมาต่อสู้คดีต่างๆอะไรเงี้ยใช่ไหมหรือตำรวจเขาจับคุณเลยเขาก็ศึกษาพวกนี้เหมือนกันไม่ใช่เขาไม่ศึกษาใช่ไหมเขาก็ต้องป้องกันตัวเขาเหมือนกันผมก็ให้เพียงแต่ให้ความรู้ผมไม่ใช่อาจารย์นะครับผมไม่ใช่ทนายผมเพียงแต่เป็นนักกฎหมายจบกฎหมายแค่นั้นแล้วก็เคยเป็นอัยการนะผมมีความรู้เล็กน้อยแต่ก็พอจะถ่ายทอดท่านฟังได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมจะไปเปรียบเทียบกับโอ้โหคนที่เขามีความรู้ที่ออกทีวีออกอะไรต่างๆเนี่ยออกตามสื่ออะไรเงี้ยไม่ได้หรอกครับผมไม่ได้มีความรู้ถึงขั้นนั้นนะครับอย่างพวกทนายเก่งๆพวกอัยการพวกผู้ษาผู้ษาเขาจะไม่ออกหรอกเพราะมันบอกดูสิระเบียบเขาคงออกไม่ได้มั้งนะผมก็ออกตัวไว้ก่อนเลยว่าอย่างที่ผมพูดเมื่อกี้เนี่ยนะถ้าใครมีอะไรจะให้ผมช่วยเหลือเนี่ยขอให้เป็นเรื่องที่มันสลักสำคัญนะแล้วก็เป็นคนที่ยากจนจริงๆผมก็ยากจนนะผมไม่มีอะไรเหมือนกันเออพอรับขึ้นรถไปได้อะไรถ้าผมไปไหวนะถ้าไม่ไหวก็ผมไม่ไหวนะคุณก็ต้องไปจ้างทนายเอาอะไรเงี้ยผมไม่อยากแนะนำหรอกทนายคุณไป คุณรู้ดีกว่าผมอีกผมไม่รู้หรอกผมห่างวงการมาเยอะผมไม่รู้ว่าทนายคนไหนเก่งไม่เก่งคุณก็ดูเอาแล้วกันผมไม่รู้ดิแต่ถ้ามาปรึกษาอะไรเงี้ยโทรมาปรึกษากันแต่ผมบอกอย่างนะว่าถ้าพวกถ้าคุณมีทนายมีนักกฎหมายเป็นที่ปรึกษาอยู่แล้วหรือตามช่องทีวีต่างๆเนี่ยที่มีช่องมีนักกฎหมายที่เขาออกความเห็นอะไรกันอยู่อย่ามาถามผมนะผมไม่ออกความเห็นผมไม่เข้าไปยุ่งเด็ดขาดเลยและผมจะไม่ให้ความเห็นด้วยผมไม่ไปก้าวก่ายหรอกครับนั่นคืออุปนิสัยส่วนตัวของผมนะก็ขอร้องว่าเวลาจะปรึกษาอะไรเนี่ยอย่าเอาเรื่องพวกนี้มาปรึกษาผมนะผมไม่ออกความเห็นเด็ดขาดเลยแล้วถ้ามาหลอกผมนะว่ามีทั้งที่มีทนายอยู่แล้วมาหลอกถามผมเนี่ยต่อไปผมไม่เชื่อถือนะผมถือว่าพวกคุณไม่ซื่อสัตย์กับผมอะไรอย่างเงี้ยผมบอกแล้วผมไม่คิดค่าอะไรหรอกไม่มีอะไรให้ความรู้ได้พองูปลาอะไรเงี้ยนะพอป้องกันตัวเองไว้ได้อะไรเงี้ยให้คุณได้รู้ว่าการใช้ถ้อยคำต่างๆเหล่านี้อย่าไปปากเปาะพอมีเรื่องมีราวกันแล้วเนี่ยเสียแต่เงินนะถึงเป็นบุคคลธรรมดาด่ากันกับเหมือนกันเดี๋ยวไปถึงโรงพักเอาต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทนกันอะไรกัน4-5 หมื่นนู่นแหละกว่าจะจบมันคุ้มกันไหมกับคุณด่าเขาว่าไอ้เฮียไอ้สัตว์อะไรเงี้ยไอ้ควายนะมันไม่คุ้มกันเลยนะผมพูดจริงๆคราวนี้มันก็มีคำพิพากษา
เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงที่เราถ้อยคำที่เขาด่ากันประจำก็คืออย่างอีสัตว์อีควายนะอะไรพวกเนี้ยหรือว่ากูจะเตะมึงให้คอขาดโอ้อันนี้ก็ไม่รู้มันจะเตะกันแรงขนาดไหนวะเนี่ยเตะกันให้คอขาดเลยอันนี้ก็เป็นการดูหมิ่นเหมือนกันนะนะผมก็เอาคำพิพากษาฎีกามาอ่านให้ฟังนะคือไอ้เหี้ยอีสัตว์อีควายเนี่ยมันเป็นถ้อยคำนอกจากจะหยาบคายแล้วเนี่ยยังมีลักษณะเป็นการเปรียบเทียบผู้เสียหายเป็นสัตว์เลื้อยคลานสี่เท้าสัตว์สี่เท้าถือว่าเป็นการดูหมิ่นผมต้องบอกครับผมเห็นใจตัวเหี้ยแล้วอะไรก็ไปลงที่มันหมดโอ้ยเนาะคนเราเนี่ยก็ได้เนาะเห็นใจมันหน่อยเถอะเออ น้อยผมมันก็ไม่ได้ไปทำความเดือดร้อนอะไรให้ใครมันมีแต่หากินปูปลามันไปตามเรื่องตามเรานะฝากรถที่ขับอยู่ตามภาคกลางเนี่ยตัวเฮียมันเยอะเวลามันเดินผ่านถนนก็เออถ้าเราขับไม่เร็วอะไรเงี้ยไม่กระทันหันนะก็อย่าไปเหยียบมันเลยปล่อยให้มันข้ามไปหรือมันก็หลีกขับรถหลีกกันไปบางคนเนี่ยชอบไปเหยียบมันอะไรเงี้ยผมสงสารมันเข้าใจปะอืมคุณคงมีจิตใจเมตตาเหมือนกันมั้งนะคนเราเนาะมันก็เกิดมาร่วมโลกกับเราจะไปคิดอะไรมากมายอืมคราวนี้ ไอการดูหมิ่นเนี่ยบางทีเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าจะต้องซึ่งหน้ากันต่อหน้าต่อตาตรงนี้นะไม่ว่าอยู่กันห่างกันสักวาหนึ่งไปด่าเขาอะไรเงี้ยไม่ใช่นะสาริกายังได้ติยังให้ความเห็นยังมีการพูดถึงเรื่องการดูหมิ่นที่ผมจะอ่านให้ฟังนะสาริกาว่าการดูหมิ่นซึ่งหน้าเนี่ยตามมาตรา393เนี่ยหมายถึงจำเลยพูดดูหมิ่นผู้เสียหายที่อยู่ในบริเวณที่เกิดเหตุนั้นซึ่งอาจจะเป็นการอยู่ต่อหน้านะหรือแม้จะอยู่ไม่อยู่ต่อหน้าก็ต้องเป็นกรณีที่ผู้เสียหายอยู่ตรงนั้นหรืออยู่ในบริเวณนั้นนะและจำเลยเนี่ยก็รู้ว่าผู้เสียหายตรงนั้นน่ะแต่กูจะด่าอะไรเงี้ยว่าผู้เสียหายอยู่แถวนั้นเช่นจำเลยรู้ว่าผู้เสียหายอยู่ในห้องน้ำจึงร้องด่าไปอันนี้ก็เป็นการดูหมิ่นซึ่งหน้าตามมาตรา393เหมือนกันนะแต่ถ้าจำเลยมันไปหลบอยู่ในพุ่มไม้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมไอตัวผู้เสียหายไปหลบอยู่ในพุ่มไม้แล้วจำเลยมันด่าขึ้นมาอย่างเงี้ยห่างกันสัก4-5 วาอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ผิดซึ่งหน้านะเพราะว่าจำเลยไม่รู้อ่ะใช่ไหมแต่ถ้าอยู่ในตลาดแล้วอยู่ห่างกันสัก5-6 วาจำเลยไม่รู้มันก็ตะโกนด่าอย่างจะเขาชื่อทองอะไรเงี้ยอีทอมมึงเป็นมึงอีตัวเฮียอะไรเงี้ยเอาสิโดนเลยโดนเลยนะเนี่ยคือรู้อยู่แล้วว่าเขาอยู่ตรงนั้นน่ะแล้วก็ไปด่าเขาอย่างที่ผมพูดเนี่ยว่าเปรียบเหมือนเขาเป็นสัตว์สีเท้าสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยที่ศาลฎีกาวินิจฉัยไว้เนี่ยผิดนะเอออันนี้ผมก็อธิบายให้ฟังไว้ก่อนว่ามันไม่ได้หมายความเฉพาะว่า จะต้องอยู่ต่อหน้ากันตรงนี้เข้าใจป่ะอืมคราวนี้ผมจะมาเน้นเรื่องที่พนักงานเจ้าหน้าที่เขาตั้งด่านแล้วก็เรียกตรวจพวกคุณเนี่ยคนขับรถเลยนะต้องมีจิตใจที่มั่นคงนะอย่าได้ไปหลงตามวิธีการของเขาแล้วเขามีไอ้พวกนี้เขาคือพวกนี้คือบางกลุ่มนะบางกลุ่มตำรวจบางกลุ่มเนี่ยเขาก็มีวิธีการที่ถ่ายทอดกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะว่าจะต้องหาเรื่องมันให้ได้อะไรเงี้ยเขาก็อาจจะมีวิธีการของเขาแต่มันก็ไม่ได้ผิดกฎหมายหรอกเพียงแต่ว่ามันอาจจะทำให้เรายียวนกวนประสาททำให้เราเนี่ยไปด่าเขาคันนี้เข้าล็อกก็เลยนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
อดทนอดกั้นจำที่ผมพูดไว้นะแล้วจะไม่ ต้องถูกใส่กุญแจมือไปโรงพักแล้วก็ไม่ต้องไปชดใช้ค่าเสียหายก็เป็นทีมเรียกมันแสน4-5 หมื่นเนี่ยโอ้โหมันเยอะนะมันไปเสียรู้เขาโดยเปล่าประโยชน์เลย อันนึงผมขอฝากนะตำรวจเนี่ยเด็กนักเรียนเนี่ยบางทีมันเด็กไปอยู่ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยนะบางทีมันไม่มีกระตังมันมาอยู่อย่างนั้นมันก็ว่าพ่อแม่เขาทำสวนยางอะไรเงี้ยทำนาเขาก็มีกระตังก็บางทีมันหมวกกันน็อกก็ไม่ได้ใส่อะไรเงี้ยเด็กบางทีมันมีตังไปโรงเรียน20-40 บาท50 บาทอะไรเงี้ยขอเถอะนะท่านคุณจ่าคุณตำรวจได้โปรดขอความเห็นใจ นะรู้ผิดกฎหมายมันรู้ผมรู้ว่าผิดแต่คนนี้ผมอยากให้ดูตัวอย่างใน10ที่อยู่สอนอห้วยขวางอ่ะเห็นไหมเขาก็ไม่เห็นต้องออกใบส่งใบสั่งอะไรเลยเขาก็ทำโทษให้เด็กนักเรียนมันยืนก็ตบมือ10 ครั้งหรือยึดพื้นสัก5 ครั้งอะไรเงี้ยให้รู้จักระเบียบวินัยต่อไปต้องมีใบขับขี่นะต้องมีหมวกกันน็อกนะอันนั้นทำไมไม่เห็นทีวีเอาไปออกข่าวบ้างเลยนะจะได้โปรโมทกันต่อไปตำรวจควรจะมีมโนสำนึกจิตสำนึกแต่ตรงนี้ผมเข้าใจมันผิดกฎหมายแต่ว่ามันก็ตักเตือนได้ไม่ใช่เหรอนะกฎหมายเขามีไม่ใช่เหรอตักเตือนได้คุณก็ทำโทษเด็กกันไปอย่างนั้นมันจะไม่ดีกว่าเหรอดีกว่าจะไปออกใบส่งใบสั่งมันจะเอาเงินที่ไหนไปเสียกับพ่อแม่เขายากจนปานนั้นโอ้ยเนาะเศรษฐกิจทุกวันนี้มันก็โอ้โหคุณก็ดูเอาแล้วกันผมบางทีบอกไม่ถูกเหมือนกันนะบ้านเมืองเราเนี่ยมันวุ่นมันมืดมนอนตการเหลือเกินเลยเนี่ยอะไรก็ไม่รู้โอ้เห็นตั้งด่านก็อีลุงตุงนังกันไปหมดแล้วก็มีแต่เรื่องผมอยู่ใน YouTube อ่ะมีแต่เรื่องเนี่ยตำรวจกับคนขับรถเนี่ยทะเลาะกันอะไรกันตำรวจบางทีก็ผมเห็นดูในคลิปอ่ะเขาก็ไม่ได้พูดอะไรมันมากนะผมดูก็ถ้าเขาผิดก็แจ้งข้อหาแล้วก็ไปก็แล้วเรื่องไอ้นี่จะพาเขานั่งรถไปในรถตำรวจไปพาไปเลาะตามไหนก็ไม่รู้พาไปที่ป้อมเสร็จไปพอเอาพาขับรถไปเที่ยวโอ้ยถ้าเจอผมเป็นผมนะผมบอกพาไปกรุงเทพหน่อยสิพาไปเที่ยวกรุงเทพหน่อยอะไรเงี้ยใช่ไหมว่าไปมันคงสนุกดีกันนะไอ้ตำรวจขับรถเราก็นั่งไว้ไม่อะไรกันวะนะมันเป็นความผิดต่อเสรีภาพนะคุณไปเอาตัวเข้าไปได้ยังไงอ่ะน่ะฮะขับรถไปทั่วบ้านทั่วเมืองคนฟังเนี่ยก็คงรู้แล้วว่าถูกประสงค์เพื่ออะไรผมไม่ต้องพูดหรอกนะเฮ้ยน่าเกลียดจังเว้ยผมไม่รู้เขาอัดคลิปวิดีโอก็ยังทำอย่างนั้นอีกโอ้ตายแล้วบ้านเมืองมันจะอยู่กันยังไงอ๋อผมก็ไม่เคยรู้เหมือนกันเนี่ยผมมาพูดแล้วไม่รู้สิเมื่อ20 ปีก่อนมันไม่มีอย่างนี้นะเดี๋ยวนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเขาออกคำสั่งอะไรมาแล้วผมไม่เห็นพวกคุณปฏิบัติตามเลยเลื่อยเปื่อยเฉอยแฉะไปตามเรื่องตำราวอะไรกันไม่รู้ฮะผมเห็นนะหลายๆอย่างมันไม่ถูกต้องเดี๋ยววันหลังจะถ่ายมาให้ดูเอาไหมอยากเอาอย่างนั้นไหมให้มันแชร์กันเป็นล้านไปเป็นล้านเลยรับรองไม่ถึงสองชั่วโมง10 ล้านยอดถึงแน่นอนแต่ผมก็ไม่อยากทำพูดจริงๆอยากให้กลับตัวกลับใจสมัยอะไรเงี้ยพูดไปแล้วครั้งก่อนนี่ก็พูดทีเรื่องโขกบอกกุ๊กอะโขกมันอยู่นั่นแหละก็ไม่อะไรกันนักกันหนาวะไม่มีงานทำเลยยังไงฮะไปโบกรถให้เรียนก็ได้เออเขาจะได้ชื่นชม
อย่าให้ผมประจานนะถ้าผมเอาออกคลิปประจานแล้วผู้กำกับมาโดนหมดเลยปล่อยปละละเลยลูกน้องอย่างนั้นอย่าให้ผมทำนะถ้าผมเหลืออดเหลือทนแล้วผมจะประจานให้ดูนี่ผมเตือนนะเตือนครั้งที่หนึ่งให้3 ครั้งจะดูจะดูว่าพฤติการเปลี่ยนไปไหมถ้ายังคงเดิมนะเดี๋ยวจะออกคลิปให้ดังทั้งประเทศเลยจริงๆไม่ถึง2 ชั่วโมงรับรองเป็นล้านมันคงจะงามหน้าดีนักแลเหนื่อยโอ้นี่ก็วันนี้คงได้แค่นี้แหละเนาะเอาที่จริงมันก็มีเรื่องอะไรเยอะแยะที่จะพูดอย่างคำว่ากูและมึงเนี่ยนะนี่ไม่ใช่ไม่ถึงกับเป็นการดูหมิ่นนะเป็นแค่เพียงคำหยาบคายส่วนใหญ่แล้วก็นะอย่างที่เราเห็นนะเนาะตำรวจผมเคยนะคุกคีอยู่กับผู้การอะไรเงี้ยมีตำรวจยศชั้นนายร้อยตำรวจโทร้อยตำรวจเอกอะไรเงี้ยมาขอคำปรึกษาจากผู้กำกับเขาว่าไงรู้ว่าบอกมึงนี่เป็นร้อยตำรวจโทแล้วนะมึงมีหัวสมองเปล่าวะมึงมีอะไรก็จะมาถามกูทุกเรื่องไงเงี้ยคิดเป็นบ้างเปล่าวะมีสมองเปล่าโอ้ยผมฟังเลยผมตกใจอะเฮ้ยเขาพูดกันอย่างนี้เหรอวะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกนะที่เขาที่คุณได้ฟังกันนะตำรวจเขาพูดกันอย่างนั้นมันเป็นเรื่องที่สืบกันมาแต่บรรพบุรุษอะไรอย่างเงี้ยเป็นบางคนนะแต่ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นอย่างนั้นอันนี้ผมคุกคีมาผมก็มาเล่าให้ฟังอะไรเงี้ยจริงมันก็ถ้าประชาชนที่เขาฟังแล้วมันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยดีนะเราเป็นข้าราชการควรจะพูดจาอะไรให้มันสุภาพกว่านี้หน่อยคุณเรียกอะไรก็ว่าไปเนี่ยมันเป็นความที่เขาปลูกฝังกันมาไงมันก็กลายว่าไอ้คนที่มันเป็นในร้อยไปพอมันเป็นสารวัตรเป็นผู้กำกับมามันก็บกมาใช้คำเนี้ยพวกเนี้ยไม่จบไม่สิ้นมันก็ไม่เปลี่ยนไม่แปลง เห็นไหมทางใต้ที่ตำรวจก็ร้องตั้งโรงพักก็ร้องเรียนโอ้โหดูไม่จืดเลยไม่รู้สิสำนักงานอัยการของเราเนี่ยของผมเนี่ยเราก็มีแต่เรียกกันว่าพี่หรือไม่ก็คุณอย่างผู้ศาลเขาก็จะเรียกว่าท่านอะไรก็ว่ากันไปเนาะพูดจากันดีๆเถอะชาวบ้านเขาฟังแล้วโอ้โหยิ่งกว่าแม่ค้าร้านตลาดอีกโอ้โหนี่เขามันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะเขาบอกกูมึงมันก็อย่างที่ผมบอกสายนิกาเขาก็บอกว่ามันไม่ใช่คำเพียงคำไม่ถูกภาพไม่ถึงขนาดเป็นการดูหมิ่นอะไรนะวันนี้ก็ได้ให้ข้อคิดนะเกี่ยวกับเตือนผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์แล้วก็ขอทีเถอะนะนักเรียนอะไรเงี้ยถ้ามันว่ากล่าวตักเตือนกันได้ก็ถ้ามันไม่เหลือบากกว่าแรงถ้ามันไม่ใช่เด็กซิ่งเลยจริงๆอะไรเงี้ยก็อย่าไปออกไปส่งไปสั่งอะไรเนาะหรือคุณจะไปเอาอะไรเขาเนี่ยมันอย่าเลยนะเขามีไปโรงเรียนแค่นั้นมีว่าเขาจะเอาอะไรกินนะกราบก็ได้ปะกราบก็ได้ขอนะเอาแบบตัวอย่างแบบนั่นนะ10 ตำรวจตีไอ้วสันต์อะไรที่อยู่สอนอห้วยขวางนั่นแหละข่าวก็ทีวีก็ไปลงน้อยช่วยไปลงหน่อยอะไรที่มันดีๆกับสังคมเนี่ยนะโรงพักอื่นเขาจะเอาเป็นแบบอย่างบ้างนะผมผมพูดเนี่ยผมมีเจตนาดีแล้วอยากให้สังคมมันอยู่ด้วยความสงบสุขตัวโดยที่โอ้โห
คงสงบสุขยากเลยนะมีแต่เรื่องอะไรก็ไม่รู้ผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันในยุคเป็นยุคที่ผมไม่เคยเจอแบบมาในชีวิตนะที่มันเป็นแบบเนี้ยผู้มีอำนาจในบ้านในเมืองก็ช่วยเลยเถอะนะคนไหนมันไม่ดีอะไรเงี้ยหรือผู้บังคับบัญชาที่เห็นว่ามันทำกันไม่ถูกไม่ต้องไม่ควรเลยเงี้ยก็ลงโทษมันนะคนที่เขาอยากเป็นตำรวจเยอะแยะไปเขาไม่อยากทำก็ลาออกไปเหมือนผมเห็นไหมผมป่วยผมก็ลาออกผมรู้รับสภาพผมรู้ว่าต่อไปทำไปมันก็จะเดือดร้อนเสียหายทางราชการผมก็ลาออกผมไม่เคยนะถูกตั้งกรรมการสอบต่อไปไหนผมไม่เคยมีอืมไม่มีใครจะบอกว่าผมไอ้นี่มันคงถูกเขาไล่ออกมั้งอะไรเนี่ยไปถามตรวจดูสอบดูได้ที่กรมอัยการนั่นนะที่สำนักงานอัยการเดี๋ยวก่อนเป็นกรมเนาะไปดูดิไม่ได้ว่าอะไรวันนี้ก็ขอแหมไม่มีเรื่องพูดเอาไว้คราวหน้าแล้วกันเนาะก่อนปีใหม่คงได้เจอกับผมอีกสักครั้งหนึ่งนะวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณครับ